ช่วงนี้การเฝ้าระวังสถานการณ์นะครับช่วงก่อนหน้าคือวันที่30-31 กรกฎาคมเนี่ยเราจะเห็นว่าฝนตกทางเหนือค่อนข้างมากนะครับน้ำทั้งหมดเนี่ยไหลเข้ามาในตัวเมืองบางส่วนแล้วก็ไหลลงน้ำว้าเพื่อไปอำเภอเวียงสาบางส่วนทางเทศบาลเมืองน่านก็ได้เฝ้าระวังทั้งคืนเมื่อคืนวันที่31นะครับเพื่อจะต้องตัดสินใจปิดประตูน้ำหรือไม่หากมีการตัดสินใจปิดประตูน้ำก็จะต้องสูบน้ำออกนะครับแล้วก็เฝ้าระวังจนถึงเที่ยงคืนตี 1นะครับแต่ว่าสถานการณ์ที่น่าห่วงใยก็คือการปกป้องน้ำที่จะเข้าในตัวเมืองนี่ก็คือเราห่วงก็คือกรณีของน้ำพายุโซนร้อนวิภานะครับซึ่งก่อตัวในทะเลจีนใต้ขณะนี้กำลังขึ้นที่เกาะไหหลำนะครับที่อ่าวตังเกียถ้าเกิดว่าสถานการณ์เปลี่ยนลงมาล่องใต้มานิดหนึ่งเนี่ยทิศทางของพายุล่องใต้มานิดหนึ่งเนี่ยน่าจะมีผลกระทบกับทางจังหวัดน่านพอสมควรนะครับเราก็ได้เฝ้าระวังโดยเฉพาะการเฝ้าระวังเครื่องสูบน้ำอะไรบ้างครับตอนนี้เครื่องสูบน้ำเนี่ยได้ติดตั้งเพื่อสูบน้ำออกจากตัวเมืองตรงที่ท่าบ้านดอน2 เครื่องอยู่แล้วนะครับเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ที่อยู่ตรงคลองเจ้าฟ้าซึ่งสามารถที่จะเอาน้ำทั้งหมดของทางตะวันตกของเมืองให้ไหลลงสู่แม่น้ำได้อย่างพอเพียงและทันเวลาของซึ่งได้รับการสนับสนุนจากกรมโยธาธิการและผังเมืองเนี่ยได้ทดสอบเครื่องนะครับประตูน้ำทุกประตู13 บานเนี่ยได้ทดสอบการเปิดปิดนะใช้งานได้หมดครับ